สวัสดีครับวันนี้จากบริษัทเอลิทฟอกเกอร์ประเทศไทยนะครับจะมาสอนสาธิตการใช้เครื่อง Greenfog F4 นะครับมาดูกันเลยครับว่าจะทำการสตาร์ทยังไงนะครับนี้จะเป็นตัวกดสตาร์ทนะครับตัวนี้จะเป็นเปิดหัวพ่น1 2 3 4นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเปิดทั้ง4หัวพร้อมกันแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวฟัชชิ่งล้างสายนะครับล้างสายล้างหัวตัวนี้จะเป็นคอนโทรลขยับขึ้นลงซ้ายขวานะครับใช้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ